อ่ะห่างหายกันไปเนิ่นนานหรือเปล่านะครับเพื่อนๆสลับของทางคลิปการเล่นตัวละครเนาะคือผมเคยทำพวกรีวิวตัวละครตำนานอีโวดาร์กอะไรเงี้ยไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำลงเลยเนาะก็ได้โอกาสนะครับที่เราเนี่ยจะมาทำลงกันสักหน่อยเนาะช่องผมต้องบอกว่าเป็นการรีวิวดีไหมเป็นการลองเล่นแล้วกันเนาะผมใช้คำว่าลองเล่นนะครับก็คือไม่ค่อยอยากทำคลิปมีสาระเท่าไหร่ ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะอาจจะทำอยู่ตอนนี้คือผมปล่อยจอยละนะครับเล่นชิวๆสนุกเนาะโอเควันนี้นะครับก็อยู่กับไอดีคุณจรนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะอันนี้เจ้าของไอดีนะให้ผมสุ่มตัวละครน้องแกนะครับในไลฟ์เลยสามารถย้อนไปดูไลฟ์ได้แล้วก็วันนี้นะครับขอแจ้งไว้ก่อนผมไม่ได้มีไลฟ์เนาะจะมีไลฟ์ทีนึงคือวันพุธคือพรุ่งนี้เนาะอย่างที่ผมบอกไปครับผมติดอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแข่งเงินรางวัลชิงประมาณ1 ล้านดอลเพื่อนแล้วก็ทีเนี้ยทางด้านของเพื่อนพ้องเนี่ยเขาแบบจริงจังนะครับก็เลยต้องเข้าร่วมนิดหนึ่งเนาะโอเควันนี้นะครับผมจะรีวิวเป็นของแกรเนี่ยตัวละครแกเนี่ยทั้งตำนานแล้วก็อีโวเลยซึ่งไปทำความเข้าใจของสกิลกันก่อนนะครับตัวละครของน้องแกรนะครับผมจะเรียกน้องแกรกันสกิลของอีโวเนี่ยต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยหรือเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นหรือเป็นผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยทำมาแค่อีโวเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากสุดมากกว่านั้นนะครับก็จัดไปของทางด้านตำนานได้เรื่องของเปอร์เซ็นต์นะแล้วถ้าใครยังแบบสุดไม่พออีกก็ไปจัดของทางด้านคอสตูมนะครับซึ่งคอสตูมตัวละครเนี่ยเป็นไจโรที่เก่งที่สุดในเกมนะครับผมให้เลยเป็นที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ก็คือเป็นไจโรปาร์ตี้ครับซึ่งไจโรเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ4ประเภทเนาะอันนี้ใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นนะครับหรือไม่รู้อะไรผมก็จะแถมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะเพื่อนๆบอกว่ากูยิ่งงงไปใหญ่คือไจโรหาอะไรวะไจโรนะครับก็จะมีไจโรคอไจโรดอแล้วก็ไจโรเดียวกันแล้วก็จะเป็นไจโรปาร์ตี้ครับซึ่งไจโรปาร์ตี้เนี่ยมันจะใช้งานค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าบีบตัวเองลดของทางด้านพื้นที่เสี่ยงลงเยอะเลยนะครับผมมองว่าเป็นไจโรที่เก่งที่สุดในตอนนี้เนาะไม่มั่นใจว่าจะมีอันอื่นมาโค่นหรือเปล่าโอเคครับสับของทางด้านน้องแกลเนาะเพื่อนๆตัดสินใจเลยว่าจะจัดอีโวตำนานหรือว่าคอร์สอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆมีงบแล้วก็ความชอบเนาะสกิลของน้องแกนะครับสกิลแรกเนี่ยเมื่อตกไปที่ของเราเนี่ยจะมีโอกาส 80% ครับอัญเชิญปืนในตัวเนาะอันนี้จะเป็นอีโวทำเพื่อนผมจะขออ่านเป็นเปอร์เซ็นต์อีโวแล้วกันเนาะแล้วก็เมื่อเราถูกเคลื่อนย้ายนะครับนักอัญเชิญจะมีโอกาสใช้เอฟเฟกต์ซักผ้า2 ครั้งนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ซักผ้าเนี่ยจะลบสิ่งแบบนักอัญเชิญหลุมดำเอฟเฟกต์อันตรายผลิตการเคลื่อนย้ายที่ส่งผลกับเราเนี่ยออกหมดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าถ้าเราติดดีบัฟไปเนี่ยเราจะเล่นเกมค่อนข้างที่จะลำบากนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมาแก้เนาะแต่มันจำกัดอยู่ที่2 ครั้งนั้นเพื่อนเปอร์เซ็นต์เยอะก็จริงนะครับโอเคเนาะอีกสกิลหนึ่งครับก็จะเป็นยกเลิกไจโรครับอันนี้จะเป็นซิกเนเจอร์หลักของเมตาปัจจุบันก็คือจะเป็นเน้นศาสตร์พื้นที่โซนแล้วก็ไจโรใส่กันละนะครับก็จะมีบัตรเชิญมาเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งไอไจโรน่ะก็จะเป็นสกิลหนึ่งเนาะที่สำคัญมากนะครับถ้าเทียบกับนักอัญเชิญโอ้โหผมก็พูดได้หมดนะเพราะว่านักอัญเชิญมันมีหลายประเภทเนาะเพื่อนเดี๋ยวเงือกเดี๋ยวผีเสื้อเดี๋ยวโอ้โหอะไรโคนี่เป็นอะไรนักกระต่ายอะไรเงี้ยเยอะนะครับต่อมาเนี่ยก็จะโอกาส 55%ครับยกเลิกเคลื่อนย้ายนักอัญเชิญนะสกิลเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกมากๆเนาะเพื่อนๆมองแค่นี้ก็รู้แล้วว่าโหเปอร์เซ็นต์ให้มาเนี่ยแค่อีโวก็เยอะแล้วนะครับส่วนอีกสกิลหนึ่งครับสกิล2เนี่ยเมื่อเริ่มเทิร์นนะครับจะมีโอกาส 80%ครับที่จะเคลื่อนย้ายน้ำแข็งนะครับน้ำค้างน้ำแข็งอะไรจะไปด้านหน้าแต่ช่องด้านหลังเนาะเพื่อนอันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับก็คือจะเป็นการสไลด์แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คเพื่อนอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากต่อมาเนี่ยเมื่อชั้นนะครับตกไปที่ของตัวเองหรือฝ่ายตรงข้ามตกนะครับก็จะมีโอกาสใช้เอฟเฟกต์หิมะเนาะ5 ช่องหน้าหลังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ครับก็เมื่อเราตกยันท้องฟ้าหรือว่าก่อสร้างในตรงเนี่ยจะมีโอกาสใช้ไจโรดอครับเมื่อไม่แสดงผลนะจะเติบโตไปอีก 5% เนาะก็โอกาสอยู่ที่30บวก5ก็เป็น35 40อะไรแบบนี้นะครับเพื่อนโอเคแล้วก็อีกสกิลนึงครับเมื่อตกดินท้องฟ้านะจะมีโอกาส 80% ที่จะใช้ของทางด้านโซนเอฟเฟกต์ซุ่มยิงเพื่อนก็คือเป็นการเรียกฝั่งตรงข้ามมาเองนะครับสกิลของน้องแกรเพื่อนๆให้เท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะคือผมให้เนี่ยเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะก็10 เต็ม 10นะครับแค่อีโวมันยังเก่งขนาดนี้ตำนานเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ออก โอเคเดี๋ยวเราไปลองรีวิวแล้วกันครับส่วนเซตจี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้ฟิกอะไรเยอะเนาะก็คือที่ฟิกเนี่ยผมคิดว่าปืนฟองอันเนี้ยนะครับปืนฟองท้องฟ้าเพชรเนี่ยเก่งนะครับเล่นกับตัวละครนี้ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นไบต์หรือว่าจะเป็นแปนนะครับซึ่งเจ้าของ ID เพิ่งกลับมาเล่นเนาะ ID ก็เลยยังไม่ได้ค่อยฟูลการ์ดเท่าไหร่นะครับกำลังไล่เก็บอยู่อันนี้ก็เล่นแบบคร่าวๆให้เพื่อนได้ดูกันเนาะก็คือแบบเซตบ้านๆก็สามารถเล่นชนะได้นะครับ
เราตัดภาพไปตาแรกกันก่อนนะครับอันนี้ผมพูดเยอะหรือว่าอะไรผมขอไปเนาะไม่ได้ทำคลิปแนวนี้นานนะครับเลยหาช่องว่างในการพูดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมผมถึงไม่ใส่ของทางด้านหมวกมาใช่ไหมเรามีสกิลลูกเต๋านะครับอันนี้ลูกเต๋าเนี่ยจะได้จากเที่ยวโลกด้วยเนาะก็มีจากซื้อแล้วก็เที่ยวโลกด้วยนะครับหรือว่าเป็นการลดช่องตี้ไป1ตี้เนาะไม่ทราบทำไมผมมาเจอกับใครเจอกับโมเสสนะครับแต่เขาออโต้ไปแล้วน่าจะเป็นเพราะว่าเจอกับตัวละครใหม่แล้วเปิดคนแรกหรือเปล่าแต่ผมจะได้รีวิวให้ดูแล้วกันเนาะก็คือมันเปิดคน2โอกาสชนะมันเยอะเลยนะครับตัวละครเนี้ยเลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนเขาออโต้ไปด้วยแล้วกันเนาะจะได้เห็นสกิลชัดๆนะครับปืนไนโตเนี่ยใช้งานยังไงแล้วก็ไจโรดอนะครับมันดูดยังไงเนาะโอเคนะครับเขาทอยทิ้งไว้ก่อนแต่ผมจะได้ใช้สกิลได้อย่างละเอียดแต่ผมยึดแลนเขาเลยแล้วกันครับเมื่อกี้รู้สึกว่ารูนเขาจะติดนะครับเป็นรูนดอกไม้นะอันเนี้ยเป็นรูนเมตาเลยเพื่อนก็คือเอาไว้กันสกิลแบบพวกของท่านคอตุ้มหรือว่าจะเป็นเคลื่อนย้ายน้ำค้างของสกิลตัวละครนั่นเองเนาะอยู่ยังไม่ออกครับเพื่อนไม่เป็นไรเรื่อง2ก่อนครับตามไปที่เราอยู่ในโซนก็รอดนะเพื่อนแล้วเจอโมเสกก็ยากอยู่นะโมเสกก็เก่งนะครับนี่ครับอันเชิญปืนในตัวแบบนี้ครับเราจะสามารถเลือกพื้นที่เนาะแล้วเราก็ไปได้เลยนะครับเช่นถ้าเป็นพื้นที่ว่างอย่างเงี้ยก็จะโดดไปแบบนี้เลยครับแล้วก็เป็นการสร้างเลยมั้ยเพื่อนสามารถกระโดดไปยังของทางด้านพื้นที่หัวมุมได้นะเป็นพื้นที่พิเศษก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นสกิลของไอโตนะครับมานี้เนาะโอเคผมอยากเข้าโซนก่อนนะครับสร้างโซนแต่โซนไม่ติดนะครับแต่เป็นไจโรดอติดน้ำเพื่อนก็เลยจะดูดแบบนี้ครับซึ่งมันจะดูดไม่สนของทางด้านโล่แล้วก็หมวกป้องกันเองเนาะแต่มันจะกันได้ด้วยของทางด้านยกเลิกไจโรนั่นเองครับผมก็เชิญปืนในตัวประมาณนี้โอ้หมดเลยอันนี้คือยังอธิบายให้หมดเลยนะครับความเก่งของตัวละครนี้คือมันโจมตีเก่งมากจริงๆเพื่อนผมให้ไปเลยว่ายืนสู้กับหลอดไนท์เนี่ยฟันกันโป้งเป้งโป้งเป้งเนี่ยน่าจะได้เลยครับโอ้โหแล้วตานี้ครับผมมาเจอกับตัวละครไดโนเสาร์เพื่อนงานค่อนข้างที่จะหยาบมากๆครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีกันไว้เองเนาะแล้วก็ปัจจุบันนะครับเมตาตอนนี้ผมคิดว่านะถ้าเราเจอเจ้าตัวของไทเซราเนี่ยเยอะนะครับก็จะเป็นต้องใส่รูนยกเลิกการสร้างมาเนาะตอนนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นเมตานะเมตาแบบต้องใส่รูนนี้จริงๆคือถ้าไม่ใส่รูนเนี่ยคอสตูมที่จะมาเนี่ยก็ต้องเป็นยกเลิกการสร้างแล้วไม่งั้นไอตัวละครสีส้มเพื่อนๆเดี๋ยวได้ดูเลยครับไดโนเสาร์ตัวนี้มันจะลำอันนี้ผมไม่ได้รีวิวนะตัวละครเนี้ยนะครับมีคนได้ยืมอยู่เหมือนกันแต่แค่ผมเห็นความโหดของตัวละครนี้ผมก็บอกได้เลยว่าพอคนแรกโอกาสชนะโคตรเยอะเพื่อนใช้คำว่าโคตรเยอะเลยแล้วกันนะใช้แบบว่าเยอะธรรมดานี่มันน้อยไปต้องใช้ว่าโคตรเยอะโอเคครับแต่ไม่มีการวิ่งอย่างนี้น่าจะโดนไหมผมว่าน่าจะโดนละเขาจะไม่เห็นนะเขาทำอะไรเขาไม่จบวีกเหรอหรือว่าผมมีปะเหมือนจะไม่มีครับเพื่อนๆหรือมีเลยมี 45% เขากลัว 45% นะถ้าโดนไปก็น่าจะเล่นยากนะถ้าเขายังสร้างโซนไม่ได้ครับแต่ถ้าเขาสร้างโซนได้แล้วก็ที่หายเราละโซนของเจ้าตัวละครเนี่ยจะเป็นการสร้างเหมือนกับตัวเพจหรือว่าแรปปิดบางเลยเนาะนี่เพื่อนๆเห็นไหมเคลื่อนย้ายน้ำค้างครับก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยนะครับพอเคลื่อนย้ายเสร็จแล้วถ้าปืนในตัวติดมันจะคอมโบต่อได้แบบนี้ครับนี่แล้วก็กระโดดมาโจมตีฝั่งตรงข้ามครับแต่โดนสกิลของไนโตนะเป็นสกิลน่าเชิญนะครับโอเคแล้วจังหวะนี้คืออันนี้เราไม่ออกครับไปแล้วไม่ติดไม่เป็นไรได้อยู่2ไปก่อนครับกระโดดไหมไม่กระโดดครับเบิร์น2ไปก่อน1ที่มาตกปืนที่แลนด์มาร์คครับแล้วอัญเชิญปืนในตัว1รอบเนาะผมขออนุญาตมาตรงนี้แล้วกันครับเผื่อเราแบบเฟลเราจะได้ทอยไปพื้นที่พิเศษได้ครับโอเคแล้วไจโรดอมาไหมและยังไม่มาครับรอบนี้ผมคิดว่าถ้าเราตบเขาไม่ได้นี่น่าจะแย่นะลองดูแล้วกันครับว่าจะรอดหรือเปล่าเราสร้างโซนเลยดีไหมสร้างโซนเลยก็ได้เนาะมาตรงนี้ครับโซนแค่นี้ผมก็สร้างก่อนเนาะจริงๆตัวละครของไอ้เจ้าไทเซราเนี่ยล้มได้ครับเดี๋ยวนะเคลื่อนย้ายทันทีคืออะไรแปลนออกครับเพื่อนโอเค
นี่คือข้อเสียของการใส่แบนมาครับมันทับกับไอ้ปืนในโตปะครับปืนในโตไม่ติดอ่ะเรียบร้อยครับน่าจะโดนสวนแล้วก็แพ้นะเพื่อนอันนี้คือแย่เลยเพราะว่าแบนปลาหมึกเนี่ยผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีพื้นที่เนาะเพราะปกติผมจะเล่นโนแปนอยู่แล้วนะครับก็ไปหวังพื้นที่พิเศษในนี่เอาดาบหน้าเอากับสไลด์น้ำค้างครับถ้าสไลด์น้ำค้างติดเราก็เล่นได้ไงอันนี้จะแย่ละโดนโซนน้องหมีครับทางเดียวก็คือเราต้องใช้ไจโรดอดึงเขาออกมาครับน่าจะยากแต่ก็ลองดูแล้วกันเขาก็น่าจะเก่งๆแบบการวิกเราแหละ4-5%เนาะถ้ามันจะติดก็ติดโอเคพาเลทเขาตอนนี้นะครับสร้างสวยเนาะเพราะว่าเขาเป็นโซนใกล้ชิดแลนด์ครับเป็นชิดพื้นที่พิเศษตอนนี้มี3หลังละหลายรอบมันจะเป็น4หลังแล้วโดนขังไหมไม่โดนขังนะเพื่อนแล้วเรียบร้อยครับแพ้ครับโอ้โหนี่แหละคือไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะปืนในตัวไม่ติดหรือเปล่าไอแปรนั้นเลยออกเนาะเดี๋ยวเราไปถอดเซตนะครับรีวิวตำนานแล้วกัน 2,000 years later ก็เดี๋ยวไลฟ์ครับผมจะมาไลฟ์ประมาณวันพุธนั้นเพื่อนซึ่งนะครับเจ้าของ ID นะครับจอนเนี่ยก็ให้ผมเนี่ยจะสุ่มของทางด้านไอจี้เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพุธนะครับก็คือวันพรุ่งนี้เนาะซื้อดาร์กไว้ถึง3จี้เลยเพื่อน ไม่รู้ว่าจะเกินกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับแสงตำนานแล้วก็ไปแลกตัวละครตำนานมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมาครับเรื่องของตัวละครตำนานเนี่ยถามว่ามันบวกอะไรเยอะขึ้นหรอก็จะเป็นโอกาสยกเลิกไจโรครับที่เด่นๆเลยชัดเลยเนาะจาก30เนี่ยเป็น50ครับถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ไจโรครับจาก30นะซึ่งก็เป็น50เหมือนกันเพื่อนเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามัน 50% เลยเพื่อน50บวก5เป็น55คือถ้าเป็นไจโรแบบพวกเพราะตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ที่40หรือว่าต่างๆเนี่ยตัวละครมันจะอยู่ที่40กันเนาะซึ่งตัวละครเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันฉีกเกินเพื่อนดูดิปืนในโต90เอฟเฟกต์ซักผ้า90โอ้โหคือถ้าไม่ออกเนี่ยถือว่าซวยนะแล้วก็เคลื่อนย้ายเนี่ยอยู่ที่90ครับเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่หิมะ80อะไรเนาะโซนก็90นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกับของทางด้านตัวละครตำนานนะครับมาครับแล้วเรามาเจอกับโมเสกครับเพื่อนก็เพื่อนๆตามที่ผมได้พูดไปเนาะคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆดูดิมันแบบไม่ต้องอ่านอะไรเยอะเลื่อนมาเปอร์เซ็นต์มันสูงกันหมดทุกสกิลอะแค่นี้มันก็น่าทำแล้วครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหักหลังเว้นถัดไปหรือเปล่านะครับแต่เว้นถัดไปเนี่ยได้สปอยล์ข้ามานะครับก็คือจะเป็นตัวละครคอลแลบครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็คือเจ้าน้องชมพูน้องเขียวน้องเนี่ยคอลแลบของโจโกแมนนะครับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ใครที่รอน้องส้มนะครับอย่าลืมแล้วกันแต่ผมคิดว่านะถ้าใครที่แบบว่าอยากจะได้ตัวละครโมเดลแบบสวยๆแล้วก็สกิลเก่งอาจจะรอเพิ่มก็ได้เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มปล่อยสกิลเก่งๆมาหลายตัวนะครับผมก็เลยคิดว่าไม่นานน่าจะมีโอกาสที่ตัวละครมันจะกลับมาเนาะทำไมผมถึงปล่อยออโต้นะเป็นเพราะว่าเขาทอยคนแรกหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับตรงนี้เมื่อกี้รู้สึกว่ายกเลิกตั้งเชิญจะติดหรือเปล่านะครับนี่ครับเพื่อนเปอร์เซ็นต์มันสูงขนาดนี้มันก็ต้องออกใช่ปะโอเคมาเชิญในโตแล้วก็อันนี้เป็นคำถามที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะถามกันมาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นผู้เล่นเก่าอย่างเงี้ยนะครับคือทำไมถึงอัพการ์ดแค่29ใช่ไหมบางคนเนี่ยเขาจะเก็บบัฟนะครับไอ้เจ้าตัวบัฟไว้วันสุดท้ายอัพวันสุดท้ายเนี่ยมันจะได้บัฟยาวเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยลืมครับซึ่งตัวละครผมมันก็29เยอะเหมือนกันก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่แบบว่าจะเก็บไว้อัพก่อนทางด้านบัฟเล่นนานๆนะแต่เป็นคือลืมอัพนั่นเองนะครับนี่เลยตัวสองหลักของทางด้านอัพไว้ที่เท่าไหร่นะ29นะครับสกิลการโจมตีนะครับเพื่อนๆน่าจะได้เห็นแค่ตัวละครอีโวไปก็น่าจะรู้ว่ามันเก่งแค่ไหนนะตัวละครตำนานมันก็จะเก่งขึ้นเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงเนาะด้วยความที่มันอุ่นใจขึ้นอะไรเงี้ยมั้งนะเพื่อนรอบนี้ครับผมมาเจอกับน้องแกลครับเพื่อนเหมือนกันสำหรับของด้านการรีวิวของผมเนาะก็อย่างที่บอกไปนะเพื่อนอาจจะดานิดนึงไม่ได้มีความพิเศษไม่ได้แบบความเรียบร้อยความพร้อมเหมือนกับคนอื่นนะครับเพราะช่องผมมันเป็นสไตล์ประมาณนี้อยู่แล้วสแตนดาร์ดแบบของช่องแบบของช่องพูดก็นั่งสูดบัตรหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือหลายๆคนอาจจะทำไมไม่ดูแลตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนอะผมเป็นภูมิแพ้เนาะมันเป็นบ่อยนะครับมันรักษาอยู่แล้วทีเนี้ยมันหายากต้องบอกมันหายากนะครับเลยอาจจะลำบากนิดนึงแล้วก็ตัดที่เกียจตัดอันเนี้ยยอมรับเลยนะครับแต่คลิปนี้ก็ต้องตัดนะส่วนเรื่องการพูดเนี่ยผมก็จะเป็นการพูดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีการตัดแบบส่วนที่มันไอ้นี่ออกเท่าไหร่เนาะก็จะพูดไปแบบเรียวๆอ่ะเพื่อนผมชอบทำคลิปแบบเรียวๆนะจริงๆไม่ได้เรียกว่าเรียวนะเพื่อนต้องเรียกว่ามักง่ายนะถึงจะถูกนะครับนี่เรียวนี่มันตัวเองดูดีโอเคแล้วเขาจะสร้างบิ๊กเหรอน้องแกรเนี่ยเพื่อนดูตัวละครอีโวแบบคือมันสามารถโจไฮบริดได้ด้วยนะเพื่อนถ้าเราใส่แปรมาแล้วก็สกิลปืนในตัวเราติดนะครับนี่เรามาดูการโจมตีดีกว่านะครับว่าจะโจมตีติดหรือเปล่านี่ครับเรามีไดโลใช่ไหมรู้สึกว่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปแล้วครับเพื่อนๆเป็น55ครับเราลองดูดใหม่ปิ๊ดีเรื่องมันกันละอัดตี5นะเพื่อนยังไม่ตื่นดีอะไรนะครับอัดอยู่ที่ตอนตี5กำลังเบลอพูดนานนั่นแหละคลิปนี้ผมอัดครึ่งชั่วโมงได้อยู่นะไม่ถึงดีประมาณ20กว่านาทีมา25เลยก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆอย่างละ2 ตาเลยครับก็สรุปของท่านตัวละครเนี่ยผมก็ได้พูดไปต้นคลิปเยอะเนาะสรุปท้ายคลิปให้ฟังเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับตัวละครของท่านตำนานแกรหรือว่าอีโวนะครับน้องเนี่ยเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดในปัจจุบันของเกมผีนะครับซึ่งสกิลเนี่ยจะเอียไปของทางด้านเรื่องสายล้มละลายมากกว่าถามว่าเล่นวิกได้ไหมก็จะมีบางจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใส่วิกหรือใส่โดนมาเนี่ยก็อาจจะใช้ปืนในโตนะครับถ้ามันติดดีน่ะตบวิกได้เหมือนกันนะครับเมือง5 หลังอย่างนี้เนาะแต่ก็น่าจะกลางโซนแล้วก็ล้มกันส่วนใหญ่นะครับตัวละครนี้ส่วนเรื่องของโมเดลนะครับน้องก็จะเป็นสไตล์อะไรดีผมพูดไม่ถูกเหมือนกันน้องเพื่อนน่ารักอยู่นะครับตัวละครนี้ให้เรื่องของสกิลเนี่ย10 เต็ม 10นะครับแล้วก็โมเดลเนี่ยผมให้โอเคอยู่นะก็ประมาณ8แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณคุณจอนมากๆนะครับที่เอาไอดีมาให้รีวิวกันเนาะคือผมเนี่ยได้สุ่มแล้วก็ได้ทำคอนเทนต์ไลฟ์เริ่มต้นใหม่นะครับก็คือจะเป็นเกลือจากทางบ้านแบบสดๆนะไม่ได้ทำลงคลิปให้ดูนะครับแล้ววันพุธนะครับก็จะได้ดูของ EP 2ก็คือนั่งสุ่มเจกันดูต่อนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปลงแล้วเนาะก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสเรื่องงานทำดีนะครับว่างงานด้วยแล้วก็ไม่ติดธุระอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปลงปกติให้ได้ดูกันเนี่ยเพื่อนๆดูลิ้นพันกันนะครับตรงนี้ผมไม่ได้ตัดนะมันก็จะมีบางช่วงที่ตัดให้นะครับก็พูดไว้ก่อนก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของไอเดียมากนะครับที่ยังติดตามรับชมช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับช่องนี้ก็คือตั้งใจทำมาพูดคุยกันเพื่อนโดยเฉพาะนั่นแหละ